วัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่แม่บ้านออนไลน์เราจะนำเสนอวิธีออกแบบโลโก้ร้านชานมไข่มุกโดยตนเองง่ายๆเพียงไม่กี่นาทีไม่ต้องเก่ง Photoshop ก็ทำได้ไปทำตามง่ายๆกันได้เลยค่ะ
สำหรับการติดตาม และพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า ฝากกดติดตามสำหรับกำลังใจด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ